สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเป็นเรื่องเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่แบบกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเร็วมากทั้งวิทยาศาสตร์ การแพทย์ หรือแม้แต่การเกษตรเลยค่ะใช่ค่ะเป็นเรื่องที่กำลังมาแรงจริงจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยโอ้โหเห็นเลยว่ามันพัฒนาเร็วมากจากยุคแรกๆพวก CFNs Talents อะไรพวกนั้นที่มันซับซ้อนมากๆใช่ไหมครับ ๆใช่ค่ะใช่ค่ะมาถึงยุค CRISPR-Cas9 นี่คือแบบพลิกวงการเลย เขาว่าใช้ง่ายขึ้นเยอะจนได้โนเบลไปเลย ค่ะจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือแต่ก่อนเนี่ยเราต้องพึ่งการออกแบบโปรตีนที่มันยุ่งยากมากๆค่ะแต่ละเป้าหมายก็ต้องทำใหม่พอมาเป็น CRISPR เนี่ยมันใช้ RNA นำทางแทนโอ้ ค่ะมันเหมือนเปลี่ยนจากฮาร์ดแวร์ที่ต้องสร้างใหม่ตลอดมาเป็นเหมือนซอฟต์แวร์คือตัวไกด์ RNA ที่เราแค่เขียนโปรแกรมใหม่เปลี่ยนเป้าหมายได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเยอะเลยค่ะ เข้าใจง่ายเลยครับ เหมือนอัปเกรดระบบครั้งใหญ่ แล้วเหมือนจะยังไม่หยุดแค่นั้นด้วยใช่ไหมครับ มีตัวใหม่อีก ใช่ค่ะ ตอนนี้มีรุ่นใหม่ๆที่ละเอียดขึ้นไปอีกอย่าง Base Editing กับ Prime Editing ครับครับ พวกเนี้ยจะแม่นยำกว่าเดิมอีกค่ะ คือสามารถเข้าไปแก้เหมือนแก้ตัวอักษรในรหัส DNA ทีละตัวได้เลย โห แก้ทีละตัว ค่ะ หรือว่าจะแทรกจะลบคำสั้นๆ ก็ทำได้ โดยที่ไม่ต้องไปตัด DNA ทั้งสองสายเหมือน CRISPR แบบเดิม อ๋อ ไม่ต้องตัด ค่ะ ซึ่งพอมันไม่ต้องตัดสองสายเนี่ยความเสี่ยงเรื่องความผิดพลาดหรือผลข้างเคียงที่ไม่ต้องการ มันก็ลดลงไปเยอะ เขาเปรียบเหมือนเป็นการทำศัลยกรรมระดับโมเลกุล หรือเหมือนใช้โปรแกรมตรวจคำผิด แก้ไขโค้ดพันธุกรรมโดยตรงเลยค่ะ ฟังดูสุดยอดมากครับ แล้วแล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มันเริ่มเอามาใช้จริงได้แค่ไหนแล้ว เริ่มมีให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วค่ะในการแพทย์ ตัวที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือยา CSGV อ๋อ CSGV ที่เป็นข่าว ค่ะ ตัวนี้เป็นการรักษาด้วย CRISPR ตัวแรกเลยนะคะ ที่ได้รับการอนุมัติแล้ว ใช้รักษาโรคเลือดทางพันธุกรรม 2 โรค คือ โรคโลหิตจางชนิด Sickle Cell หรือ SCD กับเบต้าทาลัสซีเมียชนิดรุนแรง TDT ครับหลักการมันน่าสนใจมากเลยนะครับ คือผมอ่านเจอว่าเขาไม่ได้เข้าไปแก้ที่ยีนเบต้าโกบินที่มันผิดปกติโดยตรง ใช่ค่ะ ไม่ได้แก้ตรง แต่ไปปิดสวิตช์ยีนอีกตัวแทน ชื่อ BCL11A ใช่ไหมครับ ๆ ถูกต้องค่ะ คือไปปิดการทำงานของยีน BCL11A ในเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดของผู้ป่วยเอง พอยีนนี้ถูกปิดไป เซลล์มันก็จะกลับมาสร้างฮีโมโกลบินชนิดที่ปกติเราสร้างเยอะตอนเป็นทารก คือ HbF อ๋อฮีโมโกลบินทารก ค่ะ ซึ่ง HbF เนี่ยมันทำงานได้ดี แล้วก็มาช่วยชดเชยฮีโมโกลบินที่ผิดปกติจากโรคได้ ผลการรักษาคือดีมากเลยค่ะ ฟังดูเหมือนจะดีมาก แต่แต่กระบวนการรักษามันคงไม่ง่ายใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ถึงผลจะดีแต่กระบวนการยังท้าทายมาก เป็นแบบ ex vivo ex vivo คือต้องเอาเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดของผู้ป่วยออกมาค่ะ เอามาแก้ในห้องแลบข้างนอก ครับ พอแก้เสร็จแล้วถึงจะใส่กลับเข้าไปในตัวผู้ป่วย ซึ่งก่อนใส่กลับเนี่ยผู้ป่วยต้องได้รับเคมีบำบัดขนาดสูงมากๆ เพื่อทำลายไขกระดูกเดิมทิ้งไปก่อน โห เหมือนปลูกถ่ายไข่กระดูกเลยสิครับ ครับ สูงนี่คือประมาณเท่าไหร่ครับ ตัวเลขตอนนี้อยู่ที่ 2.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคนค่ะ สองล้านกว่าเหรียญ โอ้โห ค่ะ แพงมากจริง แบบนี้มันก็เกิดคำถามเลยนะครับว่า โอเค มันอาจจะรักษาให้หายขาดได้ แต่ด้วยกระบวนการที่ซับซ้อนแถมแพงขนาดนี้ การเข้าถึงมันจะเป็นยังไงต่อไป ๆ เป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการคิดเรื่องรูปแบบการจ่ายเงินแบบใหม่ๆเข้ามาช่วย อย่างเช่น จ่ายตามผลลัพธ์การรักษาจริง เพื่อลดภาระเริ่มแรก แต่ความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้น ในทางเทคนิคคือทำยังไงจะส่งเครื่องมือตัดต่อยีนพวกนี้ เข้าไปทำงานในร่างกายโดยตรงได้เลย หรือที่เรียกว่า in vivo อ๋อ ไม่ต้องเอาเซลล์ออกมาแก้ข้างนอก ใช่ค่ะ ฉีดเข้าไปแล้วให้มันไปแก้ในเซลล์เป้าหมายเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ทำได้ค่อนข้างดีคือที่ตับ ทำไมต้องเป็นตับครับ เพราะตับเป็นอวัยวะที่รับพวกอนุภาคนาโนไขมัน หรือ LNP ที่เราใช้เป็นเหมือนยานพาหนะส่งยาหรือเครื่องมือตัดต่อยีนเนี่ยได้ง่ายค่ะ ก็มีการรักษาโรคทางพันธุกรรมที่เกี่ยวกับตับอย่างโรค HATTR ที่ใช้ LNP ส่ง CRISPR เข้าไปได้สำเร็จแล้ว ครับครับ แต่การจะส่งไปยังอวัยวะอื่นๆ เช่น สมอง กล้ามเนื้อ หรือปอด อันนี้ยังยากอยู่ค่ะ เ
เป็นโจทย์ใหญ่ที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีการนำส่งกันอยู่ เข้าใจเลยครับ ทีนี้ถ้ามองไปที่มุมอื่นบ้าง อย่างการเกษตรล่ะครับ มีการเอาไปใช้เยอะไหม ในภาคเกษตรก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ จุดที่แตกต่างอาจจะเป็นแนวทาง คือส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การแก้ไขยีนเดิมที่มีอยู่แล้วในพืชหรือสัตว์นั้นๆ ให้มันดีขึ้น แก้ไขยีนเดิม ไม่ใช่ใส่ยีนใหม่เข้าไป ใช่ค่ะ ไม่เหมือน GMOs แบบดั้งเดิม ที่มักจะเป็นการใส่ยีนจากสิ่งมีชีวิตอื่นเข้ามา พอเป็นการแก้ไขยีนเดิมเนี่ยผลผลิตที่ได้ อย่างเช่นมะเขือเทศในญี่ปุ่นที่แก้ให้มีสารกาบาสูงขึ้น หรือข้าวในอินเดียที่ปรับยีนให้ทนแล้งได้ดีขึ้น บางประเทศหรือหลายๆ ประเทศเลย เขาไม่จัดว่าผลผลิตเหล่านี้เป็น GMO ตามกฎระเบียบเดิม อ๋อเหรอครับ ไม่นับเป็น GMO ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคเปิดใจยอมรับได้ง่ายกว่า เมื่อเทียบกับ GMO แบบเดิม ก็น่าสนใจนะครับ แต่ถึงจะบอกว่าแค่แก้ไขยีนเดิมไม่ได้ใส่ยีนแปลกปลอม มันจะไม่มีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่เรายังมองไม่เห็นเลยแหละครับ เช่น ผลกระทบต่อระบบนิเวศหรืออะไรแบบเนี้ย ๆ เป็นคำถามสำคัญค่ะ และเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากๆ แม้เทคโนโลยีจะต่างจาก GMO เดิม แต่การเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมไม่ว่ารูปแบบไหน ก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงอย่างรัดกุมเสมอ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ประเด็นใหญ่อีกเรื่อง คือเรื่องจริยธรรม ครับ เรื่องนี้ต้องมาคู่กันเสมอ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเส้นแบ่งที่บางมากๆ ระหว่างการแก้ไขยีนในเซลล์ร่างกายหรือ somatic editing คือแก้ในตัวคนนั้นๆ จบแค่คนนั้น ค่ะ ผลการแก้ไขไม่ถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกหลาน เทียบกับการแก้ไขในเซลล์สืบพันธุ์หรือ germline editing อันเนี้ยคือจะส่งผลต่อไปยังรุ่นต่อๆไป เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมมนุษย์ไปเลย ซึ่งกรณีของนักวิทยาศาสตร์จีน เหอเจี้ยนขุย ที่ทำจริงกับทารก อันนั้นคงเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยนะครับ ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์นั้นเป็นจุดที่ทำให้ทั่วโลกตื่นตัวมากๆ แล้วก็หันมาให้ความสำคัญกับการกำกับดูแล การวางกรอบกติกาอย่างจริงจังมากขึ้น ถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ เราเหมือนกำลังยืนอยู่ตรงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่จริงๆ ที่เราอาจจะเขียนโปรแกรมชีววิทยาได้ ศักยภาพมันมหาศาลมาก ทั้งเรื่องรักษาโรค พัฒนาอาหาร รับมือการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ครับ แต่ความท้าทายมันก็ใหญ่มากๆ เช่นกัน ทั้งเรื่องเทคนิคการนำส่งที่ยังต้องพัฒนาต่อ เรื่องค่าใช้จ่ายที่ยังสูงมาก แล้วก็ประเด็นทางจริยธรรมสังคมที่ซับซ้อนมากๆ ค่ะ น่าคิดตามเลยครับ ฟังดูแล้วบางทีปัญหาคอขวดสำคัญที่สุดตอนนี้ อาจจะไม่ใช่ตัวเทคโนโลยีการแก้ไขยีน ที่นับวันมันยิ่งเก่งยิ่งแม่นยำขึ้นเรื่อย อืม ๆ แต่กลับเป็นเทคโนโลยีการนำส่งเครื่องมือเหล่านี้ ว่าจะทำยังไงให้มันไปถึงเซลล์เป้าหมายในร่างกายได้อย่างปลอดภัย แม่นยำและมีประสิทธิภาพจริง ใช่ค่ะ การนำส่งเป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ และอีกคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วสังคมเราล่ะครับ จะร่วมกันหาจุดสมดุลยังไง จะกำกับดูแลจะนำทางเทคโนโลยีที่มันส่งพลังขนาดนี้ ไปในทิศทางไหนเพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนอย่างแท้จริงแล้วก็ทั่วถึงนะครับ ค่ะ เป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ